บึงบรเพชรประกาศความพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสัมผัสลมหนาวปลายปี 2566 ซึ่งขณะนี้ทุ่งบัวแดงกำลังผลิอกบานสะพรั่งเต็มอาณาจักร 1,000 ไร่ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรโดยชวนมาล่องเรือชมนกอพยพหลากหลายชนิดที่หนีหนาวเข้ามาพักอาศัยภายในบึงที่ได้ชื่อว่าเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่มีเนื้อที่ถึง 132,737 ไร่ของจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้จุดชมทุ่งบัวแดงจะอยู่ที่บริเวณบ้านรางบัวหน่วยพิทักษ์เนินระฆังตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกโดยบัวแดงจะบานในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 6 โมงไปจนถึง 9 โมงเช้าส่วนจุดลงเรือที่เหมาะสมกับการชมบัวแดงควรลงที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรและบ้านรางบัวซึ่งสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์เบอร์โทร 0560097717 และที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนบ้านรางบัวตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกโทรศัพท์ 0864011433